วัสดีครับ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอทุ่งตะโกนะครับจังหวัดชุมพรเนาะเรากำลังจะเดินทางไปที่อำเภอกระบุรีนะครับจังหวัดระนองนะครับเป้าหมายของเราก็คือน้ำตกนะครับในอำเภอกระบุรีนะครับซึ่งระนองก็เป็นจังหวัดที่มีน้ำตกเยอะมากๆวันนี้เราจะไปเก็บน้ำตกที่อำเภอกระบุรีกันเย่ตอนนี้เวลา6 โมงเช้าอากาศดีมากเลยค่ะเราไว้เจอกันที่น้ำตกไปค่ะตอนนี้นะคะเราก็ผ่านน้ำตกโพสาลีอำเภอสวีค่ะอยู่ข้างทางสวยมากเดี๋ยวให้ดูนี่น้ำเยอะนะบรรยากาศดีเดินทางต่อค่ะ เดี๋ยวนี่ค่ะก็วิวระหว่างทางนะคะ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอสวีดูบรรยากาศดีมาก แล้วตอนนี้คือเช้าแบบป่าเขาไหลซิ่งมีทุเรียนด้วยมีมีสวนทุเรียนด้วยอ่ะทุเรียนเต็มต้นเลย ดูโอ้ยชุมพรนี่ภูเขาเยอะมากเอ๊ลุยๆค่ะลุยๆวู้เดี๋ยวเราแวะไปดูแก่งน้ำล้นกันนะครับ ใช่เมื่อกี้เห็นแก่งน้ำรถเล็กๆก็เลยจะมาดูต้นทางว่าเขาไหลมาจากไหนนะคะเดี๋ยวมาดูกันนี่ ตอนนี้ครับทุกคนก็ขี่ผ่านมานะครับข้างทางเห็นเป็นแบบเหมือนน้ำตกเล็กๆนะครับสวยก็เลยแวะดูนิดนึงใช่เดี๋ยวลองไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคโอ้ไปสวยเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนเป็นที่เล่นน้ำของชาวบ้านอ่ะตรงนี้ก็อยู่ที่อำเภอสวีนะครับก็เรามาทางอำเภอสวีที่จะไปกระบุรีของระนองนะครับแถวนี้นะครับก็จะปลูกทุเรียนเยอะมากๆนะครับเป็นทุเรียนแทบทั้งหมดเลย
ตอนนี้แวะเติมพลังกันก่อน ค่ะ แวะกินร้านอาหารข้างทางนะคะ ชื่อครัวเชฟพริกค่ะ อยู่ในตัวเมืองชุมพรนะคะ แต่ว่าอยู่แบบรอบนอกหน่อย เมนูมีอะไรบ้างมาดูกันนี่เส้นเล็กต้มยำน่ากินมาก กะเพราไข่ดาวอันนี้เส้นเล็กหมูน้ำตกครับ อันนี้มีสภากาแฟด้วยนะสภากาแฟ โอเคครับ เขาแนะนำว่าให้ขี่ขึ้นไปดูบนเขานะครับ เป็นวิวทะเลหมอก แต่ตอนนี้เรามาประมาณ8 โมงแล้ว เดี๋ยวลองขี่ขึ้นไปดูนิดนึง กินข้าวก่อน อันนี้ก็ใกล้เข้าเขตกาญจนบุรีแล้วนะครับ อีก1 กิโลจะถึงน้ำตกแล้วใกล้แล้วเหมือนกันเฮ้ ตอนนี้นะครับก็อยู่หน้าทางเข้านะครับ น้ำตกชุมแสงแล้วเป้าหมายแรกของเรา เย่ เย้ ใกล้ถึงแล้วอีก 3.5 กิโลครับ ไปกัน น้ำตกชุมแสง น้ำตกชุมแสงอำเภอกระบุรีนะครับ จังหวัดระนองว้าวข้างหน้าหมอกเต็มเลยโอ้อันนี้เฟิร์นขึ้นเต็มข้างทางเลยอ่ะ สวยมาก รวมสมบูรณ์มาก ป่ายางค่ะ ป่าพายามซ้ายป่าปาม แล้วก็ด้านซ้ายเป็นป่าปาล์ม น้ำเป็นหมอก ตอนนี้เวลา9 โมงนะ ยังมีหมอกอยู่เลยค่ะสุดปังอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง ทางไปน้ำตกชุมแสงรวมสมบูรณ์มาก ต้องขออนุญาตใส่แว่นดำนิดนึงค่ะเพราะว่าแดดก็แรงนิดหน่อยคนขับรถของเราเย้ ทางสวยมาก ดูข้างหน้า สวยมาก เดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำตกนะคะ นี่ทุกคนข้างหน้าเห็นน้ำตกแล้ว
มาถึงแล้วนะครับน้ำตกชุมแสงอำเภอกระบุรี จังหวัดระนองค่ะ เตรียมตัวไปดูกัน 3 2 1สวยมาก ถ้าปีนขึ้นไปได้ด้วยนะข้างบนเนี่ยแบบว่าน่าจะเป็นแอ่งใหญ่ๆอ่ะแต่ไหลขึ้นมาแต่ว่า สูงอ่ะก็เดี๋ยวจะพาไปสำรวจข้างบนนะครับว่าเป็นไงเนาะหินก็จะเป็นแบบชันๆนะครับปีนได้ ไม่ลื่น ไม่ลื่นเท่าไหร่ ลื่นบางข้างบนแบบว่าเป็นละอองฝอยๆเลยอ่ะเหมือนข้างบนเขาจะทำเป็นฝายเอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านที่เมื่อกี้แวะกินข้าวเขาบอกว่า หน้าแล้งมันไม่มีน้ำเลยตอนแรกเขาบอกว่าเป็นน้ำตกเล็กๆแต่พอขึ้นมาสวยมาก ต
แมงมุมว้าวสวยจริงมีเห็ดหรือต้นอะไรเนี่ยไม่รู้ต้นอะไรเหมือนจะเห็ดไหมเห็ดกล้วยอ่ะใช่ปะน่าจะใช่เนาะนี่ก็เราปีนขึ้นมานะครับ ปีนขึ้นมาสูงอยู่นะถึงข้างบนสุดแล้วครับทุกคน ว้าวนี่ว้าวเป็นอย่างนี้เลยนะน้ำไหลลงมาจากตรงนู้นน่ะนู่นสวยมากโอเคครับเดี๋ยวลงไปเล่นน้ำก่อนครับอันนี้นะครับฟินมาก
ฟินมากคอยดู โคตรดีเลยเพื่อนๆสดชื่นมากๆ